ถ้าคุณเคยเหนื่อยจากการให้ ถ้าคุณเคยเสียใจที่เขาไม่เห็นค่า ถ้าคุณอยากเข้าใจว่าทำไมบางคนให้แล้วได้กลับมามหาศาล คลิปนี้จะเปลี่ยนหัวใจคุณจากภายใน เปลี่ยนวิธีการให้ที่เคยทำร้ายตัวเองให้กลายเป็นการให้ที่จักรวาลจะโอบกอดคุณกลับ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าการให้ทำไมมันเหนื่อยเหลือเกิน ฟังดูเหมือนเป็นคำถามธรรมดา แต่สำหรับบางคนมันคือคำถามที่ติดค้างในใจมานานหลายปี เพราะเราให้ทั้งแรงกายทั้งหัวใจทั้งเวลาบางครั้งนะคะก็ยอมเสียแม้กระทั่งความสุขของตัวเองเพื่อให้คนอื่นมีรอยยิ้มเราช่วยทุกครั้งที่มีคนขอทั้งที่ตัวเองก็แทบยืนไม่ไหวแต่สิ่งที่ได้กลับมาบางทีมันไม่ใช่คำขอบคุณไม่ใช่ความเข้าใจแต่เป็นความรู้สึกว่าเราถูกลืมเราไม่มีค่าหรือแย่ที่สุดกว่านั้นก็คือเราถูกเอาเปรียบให้ทั้งน้ำใจให้ทั้งแรงให้ทั้งเวลาแต่สุดท้ายกลับเจ็บเคยไหมคะให้คนคนหนึ่งด้วยความหวังดีแต่เขากลับเดินหนีจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณเคยให้มากจนลืมดูแลตัวเองไหมคะจนวันหนึ่งคุณรู้สึกเหมือนคนที่เรากำลังพยายามช่วยเขาไม่เห็นเลยว่าเราล้าแค่ไหนและพอไม่มีใครเห็นความเจ็บปวดนั้นมันก็ค่อยๆฝังลึกไม่ใช่แค่ผิดหวังเท่านั้นนะคะแต่มันทำให้เรารู้สึกว่าการให้มันไม่น่าทำอีกแล้วไม่มีใครเห็นค่าไม่มีใครคืนกลับคุณเคยแอบถามตัวเองไหมคะว่าทำไมฉันให้ไปเยอะขนาดนี้แต่สิ่งที่ได้กลับมานิดเดียวก็ไม่มีมันเหมือนถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวกลางสนามรบเหมือนให้จนหมดแต่ไม่มีใครหยิบยื่นอะไรกลับมาเลยคุณรู้ไหมคะมันไม่ผิดที่คุณรู้สึกแบบนั้นเพราะหัวใจของคนที่ให้ด้วยความรักมันบอบบางเสมอมันซื่อตรงและมันอยากแค่ถูกรับรู้แต่บางคนแค่ให้รอยยิ้มเบาๆก็ได้ความรักล้นเหลือกลับมาแค่ช่วยใครเล็กๆจักรวาลก็ให้ของขวัญกลับอย่างไม่น่าเชื่อเคยสังเกตไหมคะบางคนเหมือนไม่ได้พยายามอะไรเลยยิ้มนิดเดียวโลกก็เมตตาทำอะไรเล็กน้อยก็มีโชคหล่นใส่นั่นไม่ใช่เพราะว่าเขาโชคดีหรอกนะคะแต่เพราะเขาให้จากพื้นที่ที่ถูกต้องเขาให้โดยไม่ทำร้ายตัวเองเขาให้จากความสุขไม่ใช่ความฝืนมันต่างกันตรงไหนรู้ไหมคะมันต่างตรงที่พลังงานของการให้ค่ะพลังงานมันจับต้องไม่ได้แต่มันจะส่งออกไปในทุกสิ่งที่เราทำถ้าเรารู้สึกฝืนรู้สึกผิดหวังรู้สึกกลัวตอนให้พลังเหล่านั้นนะคะก็จะปะปนไปกับสิ่งที่เราส่งออกไปแต่ถ้าเรารู้สึกพอรู้สึกยินดีรู้สึกสบายใจจักรวาลจะตอบกลับด้วยพลังแบบเดียวกันและนั่นล่ะค่ะคือกุญแจลับที่หลายคนไม่เคยรู้วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้แบบเจาะลึกมากๆเพื่อให้คุณนะคะเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องการให้ไปตลอดชีวิตนี่ไม่ใช่คลิปที่จะมาแนะนำให้คุณเสียสละจนตัวเองเจ็บไม่ใช่คลิปที่จะบอกให้คุณเป็นคนดีในแบบที่ต้องทรมานแต่คลิปนี้จะพาคุณกลับมาดูว่าหัวใจของคุณให้จากความว่างหรือว่าให้จากความพอและจะทำยังไงให้การให้ครั้งต่อไปกลายเป็นพลังที่เรียกสิ่งดีๆกลับมาไม่ใช่แค่กลับมานะคะแต่กลับมาเร็วกลับมาเกินคาดกลับมาในรูปแบบที่จักรวาลตั้งใจจะเซอร์ไพรส์คุณการให้แบบไม่มีความสุขจะกลายเป็นหนี้พลังงานคุณเคยไหมคะให้จนหมดใจแต่ข้างในกลับรู้สึกตัวเองกำลังค่อยๆหายไปหลายคนนะคะเข้าใจผิดว่าการเป็นคนดีจะต้องให้ทุกอย่างที่มีต้องอดทนต้องเสียสละต้องไม่ปฏิเสธใครเลยต้องยิ้มแม้ในวันที่หัวใจมันแห้งผากเราเลยกลายเป็นคนที่ต้องยอมแม้จะไม่ไหวกลายเป็นคนที่ต้องให้แม้จะไม่มีกลายเป็นคนที่ต้องบอกว่าไม่เป็นไรทั้งที่ข้างในเจ็บจนพูดอะไรไม่ออก
ตัวอย่างที่เจ็บปวดให้คุณได้เห็นภาพนะคะ แม่คนหนึ่งให้ลูกทุกอย่างแม้ตัวเองไม่มีเวลาไม่มีเงินไม่มีความสุขเธอให้จนลืมตัวเองจนวันหนึ่งหัวใจเธอล้าเกินเยียวยาและไม่มีใครเห็นเลยว่าเธอเหนื่อยขนาดไหนหรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะแฟนคนหนึ่งยอมทุกอย่างไม่กล้าบอกความต้องการไม่กล้าพูดความรู้สึกเพราะกลัวว่าเขาจะไม่รักเธอให้มากขึ้นเรื่อยๆแต่ยิ่งให้เขากลับยิ่งถอยห่างเพราะสิ่งที่เธอให้มันไม่ใช่ของขวัญแต่มันคือความกลัวที่ปลอมตัวมาในรูปของความรักค่ะพลังงานของการให้มันพูดโดยที่เราไม่ต้องพูดค่ะเวลาที่คุณให้ด้วยความอึดอัดให้ด้วยความฝืนใจหรือว่าให้ด้วยความกลัวว่าถ้าไม่ให้เขาจะไม่รักคลื่นพลังงานที่คุณปล่อยออกไปมันไม่ใช่ความรักเลยค่ะแต่มันคือคลื่นของการขาดจักรวาลฟังพลังงานไม่ได้ฟังคำพูดคุณอาจจะพูดว่าฉันให้เพราะฉันรักแต่พลังงานที่ส่งออกไปนั่นคือฉันกลัวที่จะไม่ถูกรักจักรวาลก็เลยตอบกลับด้วยสิ่งที่ตรงกับพลังงานนั้นนั่นก็คือสถานการณ์ที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่ได้ถูกรักยิ่งขึ้นนี่พลังคืออะไรนี่พลังคือพลังที่คุณนะคะให้ไปโดยไม่เต็มใจมันไม่เคลียร์มันไม่คลีนมันติดค้างและพลังงานแบบนั้นล่ะค่ะมันจะวนกลับมาหาคุณในรูปแบบของความเหนื่อยความเครียดความไม่เข้าใจและก็ความขาดแคลนบางคนนะคะให้ทั้งชีวิตแต่ชีวิตกลับไม่เคยพัฒนาเพราะการให้ของเขาไม่ได้มาจากพื้นที่ของความสุขแต่มาจากพื้นที่ของการอยากได้บางอย่างกลับคืนมุมมองใหม่ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะการให้ไม่ควรที่จะทำให้เราเจ็บค่ะถ้ามันทำให้เราเสียความเป็นตัวเองเสียศักดิ์ศรีเสียน้ำตาทุกครั้งนั่นไม่ใช่การให้แต่นั่นคือการแลกเปลี่ยนพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์การให้ที่แท้จริงไม่ใช่แค่ให้ใครแต่คือการไม่ลืมให้ตัวเองด้วยให้ตัวเองได้รู้สึกดีให้ตัวเองได้หายใจให้ตัวเองได้เป็นมนุษย์ที่มีหัวใจไม่ใช่แค่เครื่องแจกพลังงานหลายคนเป็นคนดีจนล้มทั้งยืนเพราะเข้าใจผิดว่าความดีคือการอดทนแต่ความดีที่ไม่ได้ทำให้เรารักตัวเองมันไม่ใช่ความดีที่จักรวาลจะตอบรับนะคะเพราะมันไม่ใช่คลื่นแห่งความรักแต่มันคือการทำร้ายตัวเองทางพลังงานการให้ที่ไม่มีความสุขจะกลายเป็นพลังงานที่ติดค้างและวันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันถึงเหนื่อยแบบนี้ให้จากความรักจักรวาลจะโอบกอดให้จากความฝืนจักรวาลจะเงียบค่ะและบางทีนะคะความเงียบนั้นก็ไม่ใช่เพราะจักรวาลใจร้ายแต่เพราะจักรวาลรอให้คุณรู้ว่าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนพลังของการให้แล้วค่ะการให้จากใจที่เต็มคือพลังงานสะอาดที่จักรวาลจะตอบสนองไวที่สุดบางครั้งนะคะคุณไม่ได้ต้องให้มากขึ้นหรือต้องเป็นคนดีขึ้นแค่คุณต้องเปลี่ยนที่มาของการให้เท่านั้นเองเมื่อคุณนะคะให้จากพื้นที่แห่งความพออยากให้คุณนะคะลองจินตนาการตามคุณกำลังถือแก้วน้ำที่เต็มไปด้วยความสุขแก้วน้ำที่เต็มไปด้วยความสงบความพอใจในสิ่งที่คุณมีแล้วคุณก็ตักน้ำจากแก้วนี้ส่งต่อให้คนอื่นน้ำที่ไหลออกไปมันชุ่มฉ่ำมันสะอาดมันเบาสบายเพราะมันมาจากหัวใจที่ไม่ขาดอะไรเลยจักรวาลทำงานกับพลังงานไม่ใช่จำนวนค่ะการให้ของคุณไม่จำเป็นต้องมากแต่ขอให้บริสุทธิ์ไม่ต้องใหญ่โตแต่ขอให้เต็มใจเชื่อไหมคะว่าบางครั้งนะคะรอยยิ้มของคุณประโยคเล็กๆที่พูดด้วยความห่วงใยหรือแม้แต่การฟังใครสักคนด้วยหัวใจมันจะเปลี่ยนโลกภายในของเขาได้ทั้งใบเลยค่ะและพอจักรวาลเห็นว่าคุณให้ด้วยใจจริงโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
จักรวาลจะส่งของขวัญมาให้คุณเร็วกว่าที่คุณคาดคิดตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะคะหญิงคนหนึ่งแค่ทำข้าวกล่องเล็กๆแจกเด็กหน้าโรงเรียนไม่ได้มีเงินเยอะแต่เธอทำด้วยรอยยิ้มด้วยความรักจริงๆไม่นานค่ะมีคนมาซื้อข้าวกล่องของเธอไปขายต่อจนกลายเป็นรายได้ประจำจากการให้ที่ไม่ได้หวังอะไรกลับกลายเป็นช่องทางที่จักรวาลตอบแทนพลังงานของความสุขคือของขวัญที่จะย้อนกลับมาหาเราเสมอค่ะเวลาเราทำอะไรด้วยความสุขเราจะรู้สึกเหมือนไม่ได้เสียอะไรเลยแต่กลับกันเราจะยิ่งได้บางอย่างได้เห็นรอยยิ้มของคนอื่นได้ยินคำขอบคุณได้รู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมายและจักรวาลจะสะท้อนสิ่งนี้กลับมาในรูปแบบที่เหนือความคาดหมายเสมอคุณไม่ต้องรอให้รวยไม่ต้องรอให้พร้อมไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบคุณแค่ต้องรักในสิ่งที่คุณมีแล้วก็เลือกแบ่งปันมันด้วยหัวใจที่เต็มการให้จากพื้นที่แห่งความพอคือการปลุกคลื่นแห่งปาฏิหาริย์ค่ะหัวใจที่ไม่ฝืนไม่บีบบังคับตัวเองไม่กลัวจะสูญเสียแต่พร้อมจะส่งต่อคือหัวใจที่จะสั่นสะเทือนจักรวาลได้แรงที่สุดเพราะมันไม่ใช่การขอแต่มันคือการสื่อสารว่าฉันมีแล้วและฉันแบ่งได้การให้จึงไม่ใช่แค่การยื่นมือแต่มันคือการเปิดใจมันไม่ใช่แค่ส่งของออกไปแต่คือการปล่อยพลังงานแห่งความรักให้ไหลออกมาค่ะและพลังงานแบบนี้จะวนกลับมาหาคุณเร็วมากๆในรูปแบบสิ่งดีๆที่คุณนึกไม่ถึงทั้งคนใหม่งานใหม่โอกาสใหม่รายได้ใหม่หรือแม้แต่ความสงบในใจที่คุณตามหามานานคุณไม่ต้องรอให้พร้อมถึงจะให้คุณแค่ต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณให้เล็กๆก็เปลี่ยนชีวิตใครได้แล้วหยุดรอวันที่คุณพร้อมเพราะมันอาจจะมาไม่ถึงแต่ถ้าคุณเริ่มให้วันนี้คุณคือคนที่จักรวาลรออยู่ค่ะคนส่วนใหญ่นะคะติดกับดักคำว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยให้ตอนที่มีเงินมากกว่านี้เดี๋ยวค่อยช่วยตอนที่เรามั่นคงกว่านี้เดี๋ยวค่อยรักตอนที่เราหายเหนื่อยกว่านี้แต่คำว่าเดี๋ยวมันไม่มีอยู่จริงในโลกของความรู้สึกค่ะเพราะระหว่างที่เรารอให้ทุกอย่างลงตัวคนมากมายกำลังล้มลงหมดหวังสิ้นหวังหรือน้ำตาไหลอยู่โดยไม่มีใครสังเกตการให้ไม่ต้องใหญ่แต่มันใหญ่มากในหัวใจของคนที่ได้รับคุณรู้ไหมคะว่าบางครั้งคำว่าเป็นยังไงบ้างมันช่วยชีวิตคนจากความมืดได้มากกว่าการโอนเงินหลักหมื่นหลักแสนบางครั้งการนั่งฟังใครบางคนโดยไม่ตัดสินมันสร้างสะพานข้ามความสิ้นหวังให้ใครหลายคนเดินต่อและบางทีแค่คุณนะคะส่งข้อความไปหาใครสักคนแล้วบอกว่าเราคิดถึงนะเราเป็นห่วงนะนั่นก็อาจจะเป็นปาฏิหาริย์สำหรับอีกคนที่คิดว่าตัวเองไร้ค่าไปแล้วค่ะอย่ารอให้คุณรวยถึงจะให้เพราะถ้าคุณขี้เหนียวตั้งแต่ตอนมีน้อยจักรวาลก็จะรู้ว่าคุณจะไม่แบ่งแม้ตอนคุณมีมากจงให้จากหัวใจไม่ใช่ให้จากกระเป๋าเพราะบางคนรวยเงินแต่จนในความรักคุณอาจคิดว่าสิ่งที่คุณให้มันเล็กเกินไปแต่สำหรับใครบางคนนั่นคือทั้งหมดที่เขารอทำไมสิ่งเล็กๆถึงเปลี่ยนชีวิตคนได้ถ้าจักรวาลมองเจตนาไม่ใช่สิ่งของพลังงานที่คุณส่งออกไปจะถูกขยายและเมื่อคุณให้1 หน่วยจากใจบริสุทธิ์มันจะกลายเป็น10 หน่วยในโลกพลังงานค่ะมันกลายเป็นแรงบันดาลใจมันกลายเป็นความหวังมันกลายเป็นเหตุผลที่ใครบางคนลุกขึ้นมาสู้ต่ออีกวันอย่างเช่นมีผู้หญิงคนหนึ่งเขียนโน้ตเล็กๆวางไว้ในลิฟต์คอนโดว่าวันนี้คุณเหนื่อยใช่ไหมแต่คุณเก่งมากเลยนะวันรุ่งขึ้นมีคนแปะโน้ตตอบกลับว่าเมื่อคืนฉันร้องไห้หนักมากแต่โน้ตของคุณช่วยให้ฉันตื่นมาทำงานได้อีกวันขอบคุณจริงๆนี่แหละค่ะสิ่งเล็กๆที่เปลี่ยนหัวใจของคนทั้งคนได้
วันนี้คุณยิ้มให้ใครหรือยังวันนี้คุณส่งต่อกำลังใจไปที่ไหนบ้างวันนี้คุณได้ให้ความเป็นมนุษย์ของคุณกับโลกใบนี้หรือยังคุณไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่แต่คุณให้ความรักแบบยิ่งใหญ่ได้ในโลกเล็กๆรอบตัวอย่ากลัวว่าคุณไม่มีอะไรจะให้เพราะแค่คุณยังห่วงใยนั่นคือสิ่งที่มีค่าเหนือกว่าทองคำแล้วค่ะการให้ไม่ต้องรอเวลานะคะไม่ต้องรอพร้อมไม่ต้องรอเป็นคนดี 100%คุณแค่ต้องเชื่อว่าสิ่งที่คุณให้มีค่าแล้วณตอนนี้และคุณจะรู้ว่าสิ่งดีๆที่จักรวาลส่งกลับมาไม่ใช่เพราะคุณให้มากแต่เพราะคุณให้ด้วยหัวใจที่เชื่อในความรักและจักรวาลก็เชื่อในคุณเช่นกันการให้ไม่ใช่หน้าที่แต่คือธรรมชาติของหัวใจที่ยังเชื่อในความรักถ้าคุณนะคะเคยให้แล้วเจ็บเคยช่วยแล้วเขาหายไปเคยรักแล้วถูกลืมวันนี้เราขอเชิญชวนคุณมาฟังอีกมุมค่ะเพราะบางทีสิ่งที่เจ็บไม่ใช่เพราะคุณให้ผิดแต่อาจจะเป็นเพราะคุณให้ด้วยความคาดหวังแทนที่จะให้จากพื้นที่ของหัวใจที่พอแล้วเจ็บเพราะให้หรือเจ็บเพราะหวังหลายคนบอกว่าฉันไม่อยากให้ใครแล้วเพราะเคยโดนหักหลังเคยให้ความรักแล้วโดนทิ้งเคยช่วยเหลือแต่สุดท้ายเขาทำเหมือนไม่มีเราอยู่ในชีวิตแต่ลองย้อนกลับไปถามตัวเองลึกๆนะคะว่าคุณให้เพราะอยากให้จริงๆหรือคุณให้เพราะอยากได้บางอย่างกลับมาสิ่งที่เจ็บมักไม่ใช่การให้ค่ะแต่คือความหวังลึกๆว่าเขาจะเห็นค่าพอเขาไม่เห็นเราก็รู้สึกเหมือนสูญเสียการให้ที่แท้จริงไม่ต้องมีการจดบัญชีบุญคุณค่ะไม่ต้องถามว่าเขาจะตอบแทนเราไหมไม่ต้องนับว่าเราให้ไปกี่ครั้งแล้วนะไม่ต้องรู้ว่าเขาจะรักเรามากเท่าที่เรารักเขาหรือเปล่าเพราะคนที่ให้จากพื้นที่ของหัวใจที่พอแล้วจะไม่สนเลยว่าคลื่นจะสะท้อนกลับมาเมื่อไหร่เพราะเขารู้ว่าแค่ส่งคลื่นดีๆออกไปโลกก็เปลี่ยนแล้วคนที่ให้จนเจ็บไม่ใช่คนอ่อนแอค่ะแต่คือคนที่หัวใจยังเชื่อว่าความรักเปลี่ยนโลกได้คุณไม่ได้พังเพราะคุณให้มากไปคุณพังเพราะคุณลืมเงื่อนไขเล็กๆว่าให้ต้องไม่ทิ้งตัวเองอย่าหยุดเป็นคนดีนะคะแค่เรียนรู้ที่จะดีแบบไม่เจ็บอีกต่อไปจักรวาลเห็นแม้ไม่มีใครขอบคุณคุณอาจเคยให้ความช่วยเหลือและไม่มีใครตอบแทนคุณอาจเคยให้เวลาดีๆกับคนที่ไม่เห็นค่าคุณอาจเคยรักสุดหัวใจแล้วเขาเดินจากไปอย่างง่ายดายแต่รู้ไหมคะจักรวาลเห็นหมดค่ะและจักรวาลจะส่งคืนในวันที่คุณไม่คาดคิดที่สุดมันอาจจะมาในรูปแบบของความสงบในใจมาในรูปแบบของใครบางคนที่รักคุณโดยไม่มีเงื่อนไขหรือมาในรูปของการรอดจากบางสิ่งที่คุณไม่รู้ว่าตัวเองรอดมาได้ยังไงการให้ไม่ใช่ภาระแต่คือธรรมชาติของหัวใจที่ยังเชื่อในความรักและหัวใจแบบนี้นี่แหละค่ะไม่มีวันอดสิ่งดีๆจากจักรวาลแน่นอนถ้าคุณนะคะยังอยากให้นั่นแปลว่าหัวใจคุณยังไม่ตายคุณยังศรัทธาและจักรวาลก็ศรัทธาในคุณค่ะอย่าให้จนหมดตัวอย่าให้จนหมดศรัทธาแต่ให้แบบที่ตัวเองยังอยู่ในความรักนั้นเพราะเมื่อคุณให้จากความพอนั่นไม่ใช่จากความหวังคุณจะไม่รู้สึกขาดเลยและคุณจะเข้าใจว่าการให้ไม่ได้ทำให้คุณน้อยลงเลยสักนิดแต่มันทำให้คุณกลายเป็นพลังของรักที่โลกต้องการยิ่งเรานะคะสบายใจที่จะให้สิ่งดีๆยิ่งกลับมาเร็วเกินคาดเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนแค่พูดคำเดียวก็มีคนอยากช่วยบางคนยิ้มทีเดียวก็มีเรื่องดีๆไหลเข้ามาไม่หยุดทั้งที่เขาก็ไม่ได้มีมากกว่าเราเลยแต่เพราะเขามีความสุขที่จะให้และให้จากหัวใจที่ไม่มีความกลัวจักรวาลสะท้อนความรู้สึก
ไม่ใช่แค่การกระทำค่ะเวลาที่คุณนะคะให้ด้วยใจที่อึดอัดคุณจะดึงดูดพลังงานที่ติดขัดเวลาที่คุณให้เพราะกลัวถูกมองว่าใจร้ายคุณจะรู้สึกเหมือนเป็นหนี้ตลอดเวลาแต่ถ้าคุณนะคะให้ด้วยหัวใจที่เบาสบายคุณจะเปิดทางให้สิ่งดีๆไหลมาแบบไม่ต้องร้องขอให้แบบไหนที่พาโชคดีมาแบบไม่คาดคิดให้คุณพูดดีๆโดยไม่ต้องกลัวจะเสียหน้าเช่นเธอเก่งมากเลยนะดีใจที่ได้เจอเธอวันนี้คำพูดพวกนี้อาจจะเปลี่ยนวันที่แย่ของใครบางคนและวันหนึ่งคุณจะได้รับคำพูดที่รักษาหัวใจคุณกลับโดยไม่คาดคิดเลยให้ความหวังแม้เราก็ยังไม่มีคำตอบแค่คุณไม่บั่นทอนคนอื่นแค่คุณอยู่ตรงนั้นแบบไม่ตัดสินใครนั่นคือการให้พื้นที่ปลอดภัยที่มีค่ามากกว่าทองคำค่ะให้แล้วก็วางใจไม่ต้องคิดว่าฉันจะได้อะไรกลับมาให้แล้วบอกตัวเองว่าฉันให้ในสิ่งที่อยากให้แล้วและฉันก็เบาสบายแล้วพลังจักรวาลจะกลับมาหาคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวค่ะคุณไม่ต้องให้แบบยิ่งใหญ่แค่ให้แบบไม่ฝืนใจก็พออย่ารอให้มีมากแล้วค่อยให้เพราะบางครั้งนะคะการให้เล็กๆตอนนี้คือของขวัญที่จักรวาลรออยู่การให้ไม่ได้เปลี่ยนโลกในทันทีแต่มันจะเปลี่ยนหัวใจของคุณในทุกวินาทีที่คุณเลือกจะรักแม้ไม่มีใครเห็นโลกนี้ไม่ได้ต้องการแค่คนเก่งนะคะแต่ต้องการคนที่ให้จากพื้นที่ของหัวใจที่เต็มเพราะคนแบบนี้จะไม่เผื่อแผ่แค่สิ่งของแต่พวกเขาจะเผื่อแผ่ความหวังความอ่อนโยนและก็ความศรัทธาให้กับโลกที่กำลังหิวความรักใบนี้และเมื่อคุณนะคะกลายเป็นคลื่นแห่งความอ่อนโยนแบบนั้นคุณไม่ต้องวิ่งหาโชคเลยค่ะเพราะโชคความรักและสิ่งดีๆจะวิ่งมาหาคุณเองและก็เร็วเกินกว่าที่คุณจะคาดคิดถ้าตอนนี้นะคะคุณยังอยากให้นั่นแปลว่าคุณยังเชื่อในความรักและหัวใจแบบนี้ล่ะค่ะคือสะพานที่จักรวาลใช้เชื่อมทุกสิ่งกลับมาให้คุณอย่ากลัวที่จะเป็นคนใจดีแต่ต้องจำไว้ว่าใจดีกับคนอื่นได้แต่ต้องไม่ลืมใจดีกับตัวเองขอบคุณที่คุณยังศรัทธาในการให้ขอบคุณที่คุณยังเป็นคนที่โลกต้องการและถ้าวันไหนคุณเหนื่อยจงจำไว้นะคะว่าจักรวาลจะไม่มีวันลืมความดีเล็กๆที่คุณทำแม้คุณเองจะลืมมันไปแล้วก็ตามขอให้ความรักของคุณย้อนกลับมาหาคุณเป็นพันเท่าหมื่นเท่าขอบคุณทุกหัวใจที่ฟังคลิปนี้จนจบและขอบคุณจักรวาลที่ส่งคุณมาฟังคลิปนี้ในเวลาที่พอดีที่สุดหากคุณรู้สึกว่าคลิปนี้โอบหัวใจคุณได้ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หรือว่าส่งต่อให้คนที่คุณรักได้นะคะขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เราได้มาเจอกันได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกันคลิปนี้ The Key ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ